เอาวิ่ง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 ชน You singing, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mama, we're gonna be alright. Try those out. สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพอสจะมารีวิวรถรางเรืองแสงนะคะ น้องพอสแกะเลยค่ะ แกะเลยลูก รอวันนี้มานานเลย นี่รถรางเรืองแสงสั่งมาจากโชปี้ แกะเลยมันมีกันเท โอ้โหแกะเลยแกะเลย โอ้ โอ้เป็นไงอะ ใหญ่เปล่า สวยไหมสวยเนาะไหนดูสิโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองหน้าตากล่องเพื่อนๆดูหน่อยว่าข้างในเป็นยังไงชื่อแนนหมดยังนี่อะไรเป็นคู่มือการประกอบรถใช่ป่ะคู่มือ แกะไม่โบก แกะไม่ออก ไม่โบกให้ ขาเดี๋ยวแม่ประกอบให้ครับให้ปล่อยวิ่งวิ่งวิ่งเลย นี่ไงนี่ให้ ดู วิ่ง ดอกลุง2,000มันมีทอง2,000 อะไรนะ ไม่มีทอง2,000 นี่กดแม่อ้าวปิดไฟหมดเลย จะเห็นความเรืองแสงของรถไฟโอ้โหมืดตึ๊บเลยค่ะมืดมากเลยไม่เห็นอะไรเลยเปิดไฟเลยเอาวิ่ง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 ชนไปโอ้ยไปนี่ชนไปหาน้องพอแล้วเราเพิ่มความคดเคี้ยวไปอีกปล่อยแล้วสำหรับวันนี้น้องพอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องมินิพอด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย